Palantir ปีนี้ถ้าใครไม่รู้จักบริษัทนี้คือพูดเลยว่าเชยเพราะว่าเป็นบริษัทที่มามืดมาเป็นแบบทรงอิทธิพลในโลกเทคและโลกใบนี้มากๆก่อนอื่นเลยนะคือจะอธิบายก่อนว่า Palantir เนี่ยคืออะไร Palantir เป็นบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์ให้เป็นเหมือนสมองของอำนาจอะเรียกว่าสามารถที่จะควบคุมมีอิทธิพลกับการทหารของสหรัฐอเมริกาได้นะโดยที่ Palantir ไม่ต้องยิงแต่ Palantir บอกว่าใครควรถือปืนและปืนควรจะหันไปทางไหน Palantir มีอิทธิพลกับระบบการเงินค่ะโดยที่ Palantir ไม่ต้องเป็นเจ้าของเงินไม่ต้องแตะเงินด้วยซ้ำแต่ Palantir เป็นคนกุมชะตากรรมของสายทานเงินว่าเงินอันนี้ควรจะไปหาใครและไม่ควรจะไปหาใคร Palantir มีอิทธิพลต่อการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนค่ะโดยที่ไม่ต้องมาบังคับเลยนะว่าเฮ้ยซื้อสิอันนี้ซื้ออันนี้แต่ Palantir เขาใช้วิธีการที่จะสามารถทำให้คุณเข้าใจผิดว่าทุกๆการตัดสินใจในการจับจ่ายใช้สอยของคุณมันเกิดจากอิสระในการเลือกของคุณและ Palantir เนี่ยนะเขาไม่ต้องรู้ด้วยซ้ำว่าคุณเป็นใครแต่เขารู้จักคุณดีกว่าตัวคุณอีกแค่บอกคอนเซปต์ของบริษัทนี้มันก็ทำให้ชวนแบบขนลุกแล้วใช่ปะแต่คนที่เป็นผู้ก่อตั้ง Palantir ปีเตอร์ทิลเนี่ยนะเขามีไอเดียความคิดที่แบบใช่ว่าน่าขนลุกกว่าอีกเพราะว่ามีคนไปสัมภาษณ์ปีเตอร์ทิลค่ะแล้วเขาถามว่าคุณคิดว่ามนุษยชาติควรได้มีชีวิตรอดต่อไปไหมปีเตอร์ทิลตอบอย่างนี้นะว่าควรแต่ใช่ฟังแล้วแบบทำไมการอยู่รอดของมนุษยชาติมันต้องมีแต่ด้วยฉันรีบฟังต่อเลยซึ่งไอ้แต่ของปีเตอร์ทิลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ transhumanism คือการอัปเกรดมนุษย์ค่ะเพื่อที่จะให้แบบเฮ้ยมนุษย์แบบดีพอฉลาดพอถึงระดับจิตวิญญาณเพื่อที่จะอยู่รอดต่อไปได้เดี๋ยวจะมีเล่าให้ฟังในคลิปนี้และถ้าเกิดว่าไอ้คอนเซปต์ transhumanism อะไรเนี่ยมันสำเร็จเนี่ยนะมีความเป็นไปได้ว่าทุกวันนี้ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่เราอาจจะเป็นมนุษย์รุ่นสุดท้ายที่ได้ใช้ชีวิตด้วยการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองแหละสนับสนุนช่องทราย Money Monster ให้ทำคอนเทนต์อะไรก็ได้ตามใจเจ้าของช่องที่มันแบบอีหยังวะแต่สนุกจังเลยแล้วก็ได้ความรู้ด้วยกันที่ QR Code นี้ค่ะทีมงานเราจะได้แบบอยู่กันต่อไปได้อย่างยั่งยืนนะคะหรือจะสนับสนุนช่องทราย Money Monster ง่ายๆด้วยวิธีกดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันกดไลค์กดแชร์กดเซฟเอาไว้ดูทีหลังก็ได้นะคะและที่อยากให้ทำที่สุดคืออย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคราวหน้าทรายลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไงขอบคุณค่ะอยากเล่าประสบการณ์ตัวเองก่อนคือทรายเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าในชีวิตเนี่ยได้ตัดสินใจอะไรที่เรียกว่าโง่ไปหลายอย่างเช่นแบบตัดสินใจแบบลงทุนอะไรก็ไม่รู้บ้าๆบอๆจนเงินหมดพอร์ตก็เคยทำมาแล้วเคยทำแม่ร้องไห้เคยทำมาแล้วเคยทำเพื่อนเสียใจเคยทำมาแล้วหรืออย่างถ้าเป็นคนที่เขาใหญ่โตกว่าทรายมีอำนาจมากกว่าทรายในการตัดสินใจโง่ๆของเขาหรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายที่ใหญ่กว่านั้นเสียหายระดับองค์กรไม่มีตังค์ใช้หนี้หรือเสียหายระดับชาติไปเลยก็ได้ซึ่งโทษที่มันจะได้รับมันก็แตกต่างกันไปจะเป็นแบบโดนโกรธหรือว่าหมดตัวหรือโดนจำคุกหรือโดนโทษอะไรมากกว่านั้นแต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างน้อยทุกคนรู้ว่าไอ้การตัดสินใจจะโง่หรือว่าจะเป็นการตัดสินใจจากเหตุผลอะไรลึกๆก็ตามมันคือการตัดสินใจของเราไงไม่ใช่คนอื่นแต่ถ้าโลกใบเนี้ยมันเกิดให้กำเนิดเผ่าพันธุ์หนึ่งขึ้นมาที่ไม่มีโอกาสตัดสินใจเรื่องโง่ๆเลยไม่มีทางที่จะตัดสินใจอะไรที่มันผิดศีลธรรมขึ้นมาเลยคุณคิดว่าไอ้เผ่าพันธุ์เนี้ยมันจะยังอยากให้สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ที่สามารถทำผิดพลาดได้สม่ำเสมอมีชีวิตต่อไปปะซึ่งไอ้คำถามเนี้ยมันเป็นคำถามประมาณเดียวกันกับที่ปีเตอร์ทิลถูกถามในรายการหนึ่งค่ะซึ่งปีเตอร์ทิลเขาถูกถามว่าคุณว่ามนุษยชาติเนี่ยควรจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไหมแล้วปีเตอร์ทิลเขาตอบแบบนี้yes okay but คำว่าก็ควรนะควรได้อยู่ต่อแต่ทำไมต้องมีแต่ทำไมการอยู่รอดของมนุษยชาติหมายถึงพวกเราทุกคนทั้งโลกที่แบบกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกใบนี้ทำไมการอยู่รอดของพวกเรามันต้องมีเงื่อนไขวะใช่ดูอันนี้จบก็เลยเฮ้ยมันต้องหาคำตอบอยากรู้ว่ามันต้องมีแนวคิดอื่นที่ว่าทำไมการอยู่รอดของมนุษยชาติมันต้องมีเงื่อนไขมันจะต้องมีคนได้ประโยชน์และมีคนเสียประโยชน์ถูกปะแล้วไซก็ไปเจอแนวคิดที่แบบใช่มันเป็นแบบนั้นจริงๆแหละเพราะถ้าเกิดว่ามันประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่สามารถที่จะสูบผลประโยชน์ไปได้แบบหมดจดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เลยและมันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่โดนสูบทรัพยากรแบบหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยแล้วสิ่งเนี่ยมันจะทำให้คำว่าเท่าเทียม
กลายเป็นคำในนิทานปรัมปราไปเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังซึ่งบางคนอาจจะบอกนะคะว่าทำไมอ่ะนั่นก็เป็นแค่ความเห็นของปีเตอร์ทิลเขาเป็นใครก็แค่ความเห็นของคนคนนึงเปล่าทรายก็เลยว่าทรายจะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปีเตอร์ทิลเป็นใครและบริษัทของปีเตอร์ทิลพาลันเทียเป็นใครมันมีอิทธิพลกับโลกใบนี้ทั้งลึกทั้งกว้างทั้งเหนียวแน่นขนาดไหนทำไมความคิดเห็นของปีเตอร์ทิลเกี่ยวกับการอยู่รอดของมนุษยชาติหรือว่าการ transhumanism เนี่ยมันถึงไม่ใช่แค่ความคิดเห็นของคนคนหนึ่งเพราะความคิดเห็นของเขามันมีอิทธิพลกับโลกมันมีน้ำหนักมากค่ะเดี๋ยวแซจะเล่าให้ฟังก่อนพาลันเทียเป็นใครกำเนิดมายังไงทำอะไรได้บ้างพาลันเทียเนี่ยเกิดขึ้นมาหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเกิดวินาศกรรมในวันขึ้นจำได้ไหมแล้วมันก็เลยทำให้หน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาถูกตั้งคำถามมากๆว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณมีข้อมูลทุกอย่างทำไมมันถึงเอามาเชื่อมโยงไม่ได้ว่ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วทำไมมันถึงป้องกันไม่ได้ตอนนั้นไม่ว่าจะเป็น CIA NSA FBI คือโดนยับพาลันเทียเขาก็เป็นบริษัทที่เข้ามาหลังจากนั้นเพื่อที่จะมาแก้ไขเพนพอยต์ตรงนี้ค่ะสิ่งที่พาลันเทียทำนะคือมาเปลี่ยนแปลงวิธีการที่รัฐมองมนุษย์แบบทางระบบโดยพาลันเทียนะคะเขาจะรวบรวม Big Data คือข้อมูลที่มันกระจัดกระจายแบบเป็นล้านข้อมูลเนี่ยนะคะเอามารวบรวมกันแล้วก็เอามาเชื่อมโยงกันระหว่างคนเหตุการณ์เครือข่ายเพื่อที่จะทำให้สามารถมองเห็นแพทเทิร์นที่มนุษย์เนี่ยอาจจะไม่สามารถมองเห็นเองได้ไม่สามารถเลยแหละแล้วพอสามารถที่จะมองเห็นแพทเทิร์นได้ใช่ป่ะมันจะสามารถมองเห็นวิเคราะห์ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าได้ค่ะพูดง่ายๆก็คือเป้าหมายของพาลันเทียเนี่ยไม่ใช่การไปวิ่งไล่จับผู้ร้ายนะแต่จะทำให้คนร้ายปราศจากไม่มีที่ซ่อนแล้วพาลันเทียเนี่ยไม่ได้ตั้งคำถามแบบว่าใครคือคนร้ายไม่มีเพราะถ้าจะถามว่าใครคือคนร้ายคือเหตุการณ์เกิดขึ้นไปแล้วใช่ป่ะแต่สิ่งที่พาลันเทียจะตั้งคำถามคือใครอาจจะเป็นคนร้ายได้ซึ่งคำถามเนี่ยมันคือก่อนเกิดเหตุการณ์ค่ะซึ่งพาลันเทียเนี่ยเขาก็เคยมีผลงานที่เอาจริงตัวเขาก็ไม่ได้ประกาศออกมาหรอกนะว่ามันเป็นผลงานเขาแต่ครั้งหนึ่งค่ะอเล็กซ์คาร์ฟ CEO ของพาลันเทียเคยตอบคำถามสื่อนะคะว่าคุณอเล็กซ์ครับพาลันเทียนี่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจับกุมและสังหารโอซามะบินลาเดนหรือเปล่าซึ่งคำตอบก็เชิงว่าแบบก็คงใช่มั้งฟังเสียง Did your company helped to track and kill Osama bin Laden? There's a 2/3 chance, depending on the country involved, that somehow my company was involved. It means yes. ต่อมาอำนาจทางลึกอำนาจเนี้ยต้องตั้งคำถามนะคะว่าพาลันเทียขายอะไรนะบางคนอาจจะคิดว่าพาลันเทียขาย AI chatbot หรือเปล่า cloud หรือเปล่าหรือว่าขายอะไรซอฟต์แวร์อะไรนะคืออย่างงี้พาลันเทียขายซอฟต์แวร์ที่เปลี่ยนข้อมูลให้เป็นอำนาจในการตัดสินใจค่ะสิ่งที่พาลันเทียทำนะคือเอาข้อมูลจากการสอดแนมมาประมวลสอดแนมจากอะไรเหรอสอดแนมจากทุกๆช่องที่คุณกรอกข้อมูลลงไปจากเอกสารทุกใบจากแชททุกบรรทัดจากทุกๆรูปทุกๆวิดีโอสั้นใน Story Timeline จากทุกๆธุรกรรมการเงินจากทุกๆการช้อปปิ้งที่คุณซื้อจากทุกๆครั้งที่คุณไปหาหมอจากทุกๆสถานีที่คุณไปลงจากทุกๆการร้องเรียนที่คุณแบบร้องเรียนออกไปจากทุกอย่างนั่นแหละค่ะเพราะในโลกปัจจุบันการสอดแนมหรือว่า surveillance เนี่ยมันคือโมเดลธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตที่บริษัทเขาเรียกกันว่า marketing จ้ะการตลาดและการตลาดที่มีเซอร์วิสของ Palantir เป็นเครื่องมือเขาไม่ได้ทำเพื่อที่จะโน้มน้าวนะเขาทำเพื่อที่จะควบคุมนักการตลาดที่เขามีเครื่องมือเป็น Palantir เนี่ยนะคะเขามีความเป็นไปได้มากๆว่าเขาจะรู้จักคุณมากกว่าคุณรู้จักตัวเองอีกเพราะฉะนั้นอำนาจทางลึกนี้ของ Palantir สร้างรายได้มหาศาลให้กับบริษัทที่มาจ้าง Palantir ค่ะและในความสามารถที่ Palantir สามารถช่วยบริษัทให้สร้างกำไรอะไรได้มหาศาลแบบเป็นกอบเป็นกำแล้วก็แบบเป็นเนื้อเป็นหนังเห็นชัดๆเลยมันก็เลยทำให้ Palantir เนี่ยนะคะมีการเติบโตที่แบบเยอะมากๆเลยค่ะเราไปดูงบการเงินของ Palantir กันนะคะเราจะเห็นว่ารายได้ของ Palantir ไตรมาส3ปี2025
โตขึ้นจากปีก่อนหน้าคือ year on year เนี่ยถึง 121%ขึ้นมาเป็น 396.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐอันนั้นรายได้จากบริษัทเอกชนส่วนรายได้จากรัฐบาลซึ่งก็เป็นรายได้หลักที่มั่นคงแล้วก็ยาวนานประมาณหนึ่งของPalantir ด้วยนะคะคือโตขึ้นมา 77% แบบ year on year ทำให้รายได้รวมไตรมาส 3 ของ Palantir เนี่ยโตขึ้นมา 63% แบบ year on yearต่อมาเราไปดูอำนาจทางกว้างของ Palantir กันบ้าง Palantir เกิดมาจากมีวินาศกรรมในวันๆเนาะแต่หลังจากนั้นพอ Palantir เขาเปลี่ยนวิธีที่รัฐมองมนุษย์ในภาพรวมแล้วเนี่ยก็อย่าไปใช้แค่วินาศกรรมดิใช้มันให้หมดทุกวงการไปเลยมีวงการอะไรบ้างเราก็มาดูว่าลูกค้า Palantir ใหญ่ๆมีใครบ้างนะคะเริ่มกันที่กระทรวงสงครามค่ะซึ่ง Palantir เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนสมองกลางสนามรบมีตัวอย่างมาให้ดูอย่างเช่นอันนี้เลยนะคะที่เห็นโดรนมันพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าท่ามกลางสมรภูมิรบในกลางมหาสมุทรนี้นะคะมันก็คือวิธีการที่ Palantir เนี่ยจะเก็บภาพรวมของสมรภูมิซึ่งจะทำให้ผู้บัญชาการนะคะเห็นภาพเดียวกันทั้งกองทัพวิเคราะห์เครือข่ายฝ่ายตรงข้ามมองเห็นแพทเทิร์นในแบบที่มนุษย์ปกติเขาจะมองไม่เห็นแล้วก็ไล่ตามไม่ทันได้เรียกว่า Palantir ไม่จำเป็นจะต้องยิง Palantir ไม่จำเป็นต้องถือปืนแต่ Palantir บอกได้ว่าใครควรถือและใครควรหันปืนไปทางไหนแล้วสิ่งนี้มันก็จะทำให้บรรดาแม่ทัพเนี่ยนะคะเขาสามารถคิดวิเคราะห์และออกคำสั่งได้รวดเร็วมากขึ้นก็จะมีโอกาสที่จะชนะมากขึ้นค่ะซึ่งอำนาจของ Palantir เนี่ยมันยิ่งเติบโตขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่ารัฐบาลมาเป็นลูกค้าให้มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Palantir เนี่ยหุ้นดีดอย่างแรงนะคะเกิน 20% และขนาดบริษัทของ Palantir คือโตขึ้น23 เท่าภายใน 2 ปีที่ผ่านมาคือนับตั้งแต่ปี 2023 นะคะเพราะว่า Palantir เนี่ยได้สัญญาจากภาครัฐเพียบเลยยกตัวอย่างเช่นจาก FDA มา44ล้านดอลลาร์สหรัฐละจาก US Navy Contract มา446ล้านดอลลาร์สหรัฐละและยังมีสัญญาภาครัฐมูลค่าแบบหลักร้อยล้านพันล้านระยะยาวอีกนะคะซึ่งลูกค้าภาครัฐใหญ่ๆของ Palantir จากสหรัฐอเมริกานะก็มี CIA NSA FBI กระทรวงสงคราม DHS Department of Homeland Security ICE หรือว่าตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยลูกค้า Palantir หมดเลยแล้วนอกจากลูกค้าภาครัฐแล้ว Palantir ก็คือรันทุกวงการค่ะบริษัทเอกชนไหนที่อยากจะมาจ้าง Palantir ไม่ใช่ว่า Palantir จะรับจ้างให้กับทุกๆบริษัทนะคะแต่ Palantir เขาจะรับจ้างให้กับเฉพาะบริษัทที่เป็นองค์กรที่มันใหญ่มากพอจริงๆที่การตัดสินใจของบริษัทนี้มันผิดพลาดไม่ได้เพราะถ้าผิดพลาดมันหมายถึงความเสียหายที่ยิ่งใหญ่เกินไปยกตัวอย่างเช่นNHS ระบบสาธารณสุขของอังกฤษหรือว่าบริษัทพลังงานขนาดใหญ่เช่น Exxon Mobil ซึ่ง Palantir ก็จะเข้าไปช่วยบริหารความเสี่ยงเกี่ยวกับพลังงานแบบระดับโลกให้กับ Exxon Mobil หรือถ้าเป็นวงการการเงินนะคะลูกค้าของ Palantir ก็อย่างเช่น Morgan Stanley JP Morgan ซึ่ง Palantir เขามีอิทธิพลกับวงการการเงินมากๆดูจากลูกค้าของเขาและที่สำคัญ Palantir ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของเงินไม่จำเป็นต้องแตะเงินเลยแต่เป็นคนควบคุมชะตากรรมการเงินค่ะเพราะว่า Palantir เนี่ยเขาจะเข้าไปดูเรื่องของการฉ้อโกงการฟอกเงินอะไรใดๆนะคะว่ามีใครที่มีพฤติกรรมแบบไหนมีโอกาสที่จะฟอกเงินหรือเปล่าและจะเป็นคนกำหนดเลยว่าเงินควรจะไหลไปทางนั้นหรือไปทางนี้หรือไม่และถ้าพูดถึงวงการอาวุธเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่ภาครัฐค่ะแต่บริษัทเอกชนที่เป็นคนผลิตอาวุธสงครามในประเทศสหรัฐอเมริกาลูกค้า Palantir ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น Lockheed Martin Raytheon Technology หรือว่า RTX นะคะ Northrop Grumman ลูกค้า Palantir หมดเลยแล้วพอพูดถึงลูกค้า Palantir ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่ทรงอิทธิพลไม่ว่าจะเป็นระดับโลกหรือว่าระดับประเทศส่วนใหญ่คือระดับโลกทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะอันนี้เราจะเชื่อมโยงไปถึงอำนาจที่เหนียวแน่นของ Palantir ด้วยเอารูปนี้ให้ดูเลยรูปนี้เราจะเห็นลูกค้าของ Palantir ซึ่งมันเยอะมากใช่ไหมพอเข้าไปแล้วมันก็จะมีเส้นละเอียดยิบมากมันก็คือเรื่องของระบบซอฟต์แวร์ที่เข้าไปในองค์กรแล้วมันแทบจะออกไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าพอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็คือรันทั้งองค์กรแล้วนะคะถ้าจะออกคือมันออกยากมากๆเลยมันก็เลยทำให้ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ Palantir แล้วจะถอนตัวมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ามันซับซ้อนมันเข้าไปแบบเกี่ยวพันหมดแล้วอะดังนั้นมันก็เลยมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะคะว่าลูกค้าทั้งหมดที่ว่ามาของ Palantir เนี่ยมันจะเป็นลูกค้าของ Palantir ไปยาวๆเลย
และ Palantir เองเนี่ยเขาก็มีโอกาสมากๆเลยนะคะที่เขาจะกลายเป็นผู้ผูกขาดตลาดนี้จนกว่าจะมีคู่แข่งที่แข็งแกร่งพอจะมาแข่งได้นั่นแหละซึ่งที่เล่ามาแค่นี้ก็พอจะมองเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า Palantir เนี่ยกลายเป็นบริษัทที่ทรงอิทธิพลในโลกขนาดไหนจากบริการที่เขาให้แล้วก็การเงินที่เขาทำได้ด้วยและมีอีกอย่างหนึ่งที่ยิ่งทำให้ปีเตอร์ทิลผู้ก่อตั้ง Palantir เนี่ยมีอิทธิพลมากขึ้นไปกว่านั้นอีกทางการเมืองคืออะไรรู้ป่ะคือปีเตอร์ทิลเนี่ยนะคะเขาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ที่สุดของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและเจดีแวนส์รองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาค่ะถึงขั้นแบบมีตัวเลขออกมาเลยนะว่าแบบครั้งหนึ่งปีเตอร์ทิลเนี่ยเคยสปอนเซอร์เจดีแวนส์เนี่ยเป็นเงินถึง$15 ล้านสหรัฐมันก็เลยทำให้ปีเตอร์ทิลแล้วก็บริษัท Palantir เนี่ยมีอิทธิพลทางการเมืองไม่น้อยเล่ามาถึงตรงนี้เราจะเห็นแล้วนะคะว่าปีเตอร์ทิลและ Palantir เนี่ยมีอิทธิพลกับโลกใบนี้มีอำนาจทั้งทางลึกทางกว้างแล้วก็เหนียวแน่นมากๆกับโลกใบนี้ขนาดไหนดังนั้นความเห็นของปีเตอร์ทิลต่อการอยู่รอดของมนุษยชาติว่าควรอยู่นะแต่มีเงื่อนไขซึ่งเงื่อนไขที่เขาว่ามันเป็นอะไรมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการอัปเกรดมนุษย์เกี่ยวกับ transhumanism ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนแค่แบบอวัยวะบางส่วนไม่ได้เปลี่ยนแค่แขนขาไม่ใช่แค่ฝังชิปลงไปในสมองไม่ได้เปลี่ยนแค่หัวใจพูดถึงเนี่ยคือเปลี่ยนไประดับความคิดความเชื่อหรือแม้แต่กระทั่งจิตวิญญาณฟังต่อให้จบ I also would like us to radically solve these problems. Yeah, transhumanism. Like that transhumanism is just changing your body, but you also need to transform your soul. ฟังแล้วเรารู้สึกยังไงคอมเมนต์มาซึ่งแนวคิดเรื่องการอัปเกรดมนุษย์เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดจบของการได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองของมนุษยชาติก็ได้นะและถ้าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นมันจะเหมือนพันธนาการที่แบบปราศจากทางเลือกปราศจากทางหนีเพราะว่าการอัปเกรดมนุษย์มันมีหลายอย่างตั้งแต่ที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันดีและฝังชิปลงไปในสมองของ Neuralink ของ Elon Musk ใช่ปะนอกจากนี้มันก็ยังมีการแบบฝังไมโครชิปลงไปใต้ผิวหนังเพื่อที่จะให้ไปบังคับควบคุมการหลั่งฮอร์โมนของร่างกายเรานะหรือว่า implantable biosensor อันเนี้ย Microsoft จดสิทธิบัตรเองเลยเมื่อปี 2020 เขาเอาไว้ใช้ตรวจคลื่นสมองคลื่นสมองก็เช่นแบบเรารู้สึกยังไง feeling ยังไงมีความคิดประมาณไหนหรือมันเข้าไปสแกนระดับแบบเม็ดเลือดเราได้แล้วว่าอย่างเช่นนี่ Nanobot Swarm ค่ะเป็นฝูงหุ่นยนต์จิ๋วขนาดประมาณเดียวกันกับเม็ดเลือดแดงเราอะฉีดเข้าไปเลยแล้วมันก็กระจายเข้าไปในเส้นเลือดเพื่อที่จะไปมอนิเตอร์ว่าแบบเลือดคุณเป็นยังไงระดับเซลล์คุณเป็นยังไงไปดูดิสุขภาพคุณเป็นยังไงคุณมีแนวโน้มว่าจะป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่าและเอาจริงๆถ้าไอ้พวกนี้มันเข้าไปแล้วบางคนคิดว่าแบบชิปฝังลงไปในสมองมีโอกาสแบบหาทางผ่าเอาออกมาได้ว่ามันก็ชิปเดียวใช่ป่ะแต่พูดถึง Nanobot Swarm อะไรเนี่ยเข้าไปเป็นฝูงจ้าเอาออกยังไงเหรอไม่ได้ซึ่งไอ้ทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่สแกนสิ่งที่เรารู้สึกสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรานึกสิ่งที่เราคิดต่อไปนี้โกหกไม่ได้แล้วแม้กระทั่งความคิดของเราแล้วข้อมูลทั้งหมดที่ถูกบันทึกก็จะถูกส่งเข้าไปที่ AI Cloud ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะไปประมวลอะไรของมันเนี่ยเราไม่ทราบเลยนะคะเพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่อาจจะเกิดหลังจากนั้นเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบกับสิ่งที่เรารู้สึกคิดและตัดสินใจจนอาจจะทำให้เราเนี่ยงงไปได้เลยนะคะว่าที่เราทำไปเมื่อกี้นี่ฉันหรือเปล่านะแล้วสิ่งนี้เนี่ยมันจะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยสุดโต่งเกิดขึ้นแน่นอนกับคนที่เห็นด้วยว่าก็อัปเกรดมนุษย์ก็อัปเกรดไปดิเราจะได้สู้กับ AI ได้ไงแต่มันต้องมีคนที่ไม่ยอมค่ะซึ่งสิ่งนี้แหละมันจะกลายเป็นสิ่งที่กลายเป็นความขัดแย้งที่คาดว่าน่าจะใหญ่ของโลกใบนี้เลยนะคะแล้วก็มีคนให้ความคิดเห็นด้วยค่ะว่าเราควรจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้นั่นก็คือแซม อัลแมน CEO ของ OpenAI นะคะเขาพูดเลยว่ามนุษย์คนไหนนะคะที่ไม่ต้องการที่จะแบบอัปเกรดหรือว่าใช้ชีวิตร่วมกับเครื่องจักรซึ่งมีคำศัพท์เรียกว่า legacy human เนี่ยควรออกไปอยู่ตรงนู้นเลย exclusion zone คือไม่ต้องมาอยู่ใช้ชีวิตรวมกับคนในสังคมเลยค่ะถามว่าสิ่งนี้ถ้าเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงเอาจริงๆมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะในสังคมของเราจำได้ป่ะช่วงโควิด -19 น่ะมันมีการแบ่งคนระหว่างคนที่รับวัคซีนและคนที่ไม่รับวัคซีนที่ได้รับการปฏิบัติที่ไม่เหมือนกันมาแล้วแต่อันนั้นคือเรียกว่า
เบาๆผิวๆแล้วถ้าถามว่าถ้าเกิด transhumanism ขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลจะได้ประโยชน์ขนาดไหนเหรอมีคนเคยให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งนี้แล้วนะคะก็คือ Klaus Schwab ค่ะผู้ก่อตั้งแล้วก็ประธาน World Economic Forum เคยพูดเอาไว้ที่ World Government Summit ในประเทศดูไบปี 2023 นะคะว่าถ้ารัฐบาลและบริษัทปรับปรุงความสามารถในการที่จะเล่นบทเป็นพระเจ้าโดยการดัดแปลงร่างกายมนุษย์ให้รวมเข้ากับเทคโนโลยีซึ่งก็คือ transhumanism อำนาจของพวกเขาเนี่ยนะคะมันจะมากมายถึงระดับที่เผด็จการในอดีตเนี่ยไม่แม้กระทั่งเคยฝันถึงเลยค่ะแล้วใจคิดว่ามันคงเป็นเหตุผลประมาณที่ว่าไปนี่มั้งคะที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังทุ่มเงินลงไปในอุตสาหกรรม AI มหาศาลเพราะสิ่งที่มันทำได้นั้นถ้าเกิดขึ้นนะมันจะกลายเป็นวิธีการที่สามารถสูบทรัพยากรออกมาจากประชากรโลกได้อย่างหมดจดที่สุดเท่าที่เคยทำได้ในประวัติศาสตร์ซึ่งก็น่าจะคุ้มค่ามากทีเดียวแล้วถ้าถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ขนาดไหนก็กลับไปดูนะคะว่าคนที่กำลังผลักดันทั้งหมดก็รัฐบาลของประเทศใหญ่เจ้าของบริษัทเทคที่มีทั้งอำนาจและเงิน